ประเทศไทยอยู่บริเวณเขตร้อนของโลกขณะที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ประเทศไทยจึงได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ตกตั้งฉากเกือบตลอดทั้งปีแต่เนื่องจากประเทศไทยตั้งอยู่บริเวณคาบสมุทรจึงได้รับผลจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงกลางเดือนตุลาคมทำให้ประเทศไทยเข้าสู่ฤดูหนาวช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมเป็นช่วงที่ได้รับผลจากมรสุมลดลงประเทศไทยจะเข้าสู่ฤดูร้อนและช่วงกลางเดือนพฤษภาคมประเทศไทยได้รับผลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ในช่วงนี้ทำให้ประเทศไทยเข้าสู่ฤดูฝน